RMUT Talkสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะพบกันนะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารช่วงเวลานี้ 14 นาฬิกาโดยประมาณนะคะทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะเจอกันเช่นเคยนะคะดิฉันอาทิตยาปกทนังรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะข่าวสารในวันนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการเรียนนะคะเพราะว่าการเรียนเนี่ยเราไม่มีการจำกัดนะคะว่าจะต้องเรียนในระดับไหนนะคะถึงจะสามารถเรียนต่อได้นะคะในรั้วของสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยนะคะเพราะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงนะคะโครงการธนาคารหน่วยกิจ40หลักสูตรปริญญาตรีนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะเปิดกว้างทุกวัยสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตในโครงการธนาคารหน่วยกิจ40หลักสูตรปริญญาตรีนะคะตอนนี้ค่ะต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.ระพีกาญจนะผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคะสวัสดีค่ะค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะกับหลักสูตรของธนาคารหน่วยกิจนะคะจะต้องมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะอาจจะต้องเรียนถามในเรื่องของภารกิจนะคะแล้วก็การดำเนินนโยบายนะคะแบบหลักๆของทางสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนในปัจจุบันนี้นะคะเรามีภารกิจหรือว่านโยบายอย่างไรบ้างค่ะค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะขออนุญาตเรียกชื่อสั้นๆว่าสวท.นะคะก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะที่เป็นรูปแบบที่เป็นภาคปกติแล้วก็ในเชิงของสะสมหน่วยกิจที่เราเรียกว่าธนาคารหน่วยกิจหรือเครดิตแบงก์นะคะแล้วเราหน่วยงานของเราก็เป็นส่วนที่จะประสานงานกับคณะนะคะตั้งแต่การดูแลในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรการรับสมัครการสนับสนุนเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆเพื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ค่ะก็มุ่งเน้นแนวศาสตร์ที่เป็นยืดหยุ่นมากขึ้นก็คือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมาเรียนในทั้งภาคปกติภาคที่เป็นสะสมหน่วยกิจอะค่ะค่ะอย่างในปัจจุบันนี้นะคะในคณะเอาเป็นภาพรวมของคณะก่อนแล้วกันนะคะของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเองตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมดประมาณกี่คณะคะเรามีทั้งหมด12คณะค่ะค่ะก็ค่ะใน12คณะนี้ก็จะมีหลักสูตรทั้งปริญญาตรีโทแล้วก็เอกเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็มีระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะในส่วนของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนก็จะดูแลในระดับปริญญาตรีค่ะซึ่งก็ตอนนี้ก็เราปีในภาคการศึกษาเนี้ยค่ะปีการศึกษา2568เราเปิดรับในเชิงของธนาคารหน่วยกิจเนี่ยค่ะร่วมมีทั้งหมดอยู่40หลักสูตรด้วยกันค่ะค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะในอาจจะเป็นคร่าวๆนะคะว่าใน40หลักสูตรนี้นะคะจะมีลักษณะหลักสูตรใดบ้างนะคะที่เข้าร่วมนะคะกับคณะอะไรบ้างแต่ว่าที่มาก่อนเลยนะคะท่านผู้อำนวยการคะที่มาของการที่ทางสวท.เองได้มีการเปิดในโครงการนี้ค่ะสำหรับการเทียบโอนธนาคารหน่วยกิจเครดิตแบงก์40หลักสูตรค่ะเบื้องต้นก็คือเราตอบสนองนโยบายของทางกระทรวงด้วยอะค่ะที่เปิดโอกาสในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะแล้วก็เป็นนโยบายหลักของมหาวิทยาลัยเลยค่ะที่ท่านอธิการเนี่ยก็ให้นโยบายว่าทุกหลักสูตรเนี่ยต้องเปิดโอกาสรองรับกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะทีนี้ในเชิงของหลักสูตรเนี่ยก็บริบทของแต่ละหลักสูตรก็จะแตกต่างกันไปอะค่ะเราก็จริงๆมหาวิทยาลัยผลักดันให้เปิดทุกหลักสูตรแต่ทีนี้สำหรับปีนี้ค่ะก็หลักสูตรตอบรับมาอยู่ที่40หลักสูตรด้วยกันนะคะคือในการตอบรับมาก็จะดูบริบทความพร้อมแล้วก็ต้องไม่ขัดแย้งหรือไม่ไปขัดกับสภาวิชาชีพของแต่ละหลักสูตรด้วยอะค่ะก็เลยอันนี้ก็เลยมีอยู่ที่40หลักสูตรก่อนนะคะค่ะงั้นก็แสดงว่าในแต่ละหลักสูตรที่เรามีการเปิดตรงนี้นะคะในแต่ละคณะเองจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบแล้วก็ดูเรื่องของความถูกต้องของการเทียบโอนอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ทั้งสำนักส่งเสริมวิชาการเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการประกาศรับสมัครแล้วก็เป็นช่องทางในเรื่องของการพิจารณาคัดเลือกอะค่ะว่าผู้สมัครเนี่ยจะให้เจอกับหลักสูตรและหลักสูตรก็จะเป็นผู้พิจารณาในเรื่องของความเหมาะสมว่าคุณสมบัติสอดคล้องกับหลักสูตรที่เปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะตอนนี้ค่ะเรามีการเริ่มโครงการนี้มาประมาณกี่ปีแล้วอะคะโ
จริงๆราชมงคลธัญบุรีนะคะเราเปิดโครงการนี้มาตั้งแต่ปี62ค่ะปี62ก็พอสมควรนะคะและจริงๆก็มีผู้สำเร็จที่จบไปในลักษณะของธนาคารหน่วยกิจเนี้ยจำนวนหนึ่งแล้วค่ะก็แต่อาจจะยังไม่มากนักนะคะเพราะว่าเนื่องจากการเรียนระบบคลังหน่วยกิจนะคะก็จะเปรียบเสมือนกับตามอัธยาศัยของผู้เรียนด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะค่ะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี62ที่เรามีการริเริ่มแล้วก็ได้เริ่มเปิดโครงการธนาคารหน่วยกิจเครดิตแบงก์นี้ขึ้นมานะคะในแต่ละปีเองเรามีการวัดผลไหมคะว่ากลุ่มผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยเขามีการทำงานหรือมีในเรื่องของการเรียนยังไงบ้างอะค่ะค่ะขออนุญาตแบ่งกลุ่มผู้ที่เข้าสู่ธนาคารหน่วยกิจของมทรธัญบุรีนะคะก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่ผู้สนใจทั่วไปอะค่ะเข้ามาดูข้อมูลในที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเองเนี่ยค่ะแล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยเขาเรียกอะไรนะคะหมายถึงว่าเหมาะกับหลักสูตรอะไรสนใจหลักสูตรอะไรเขาก็จะสมัครตรงนั้นกลุ่มนั้นเนี่ยถ้ามองก็จะคิดอยู่ประมาณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะคือปกติเราเป้าหมายของเราเนี่ยเราที่ผ่านมาก็ประมาณ400 กว่าคนนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการโดยผ่านจากคนทั่วไปเนี่ยประมาณ 10-12% นะคะอีกส่วนหนึ่งมาจากการทำความร่วมมือกับสถานศึกษาค่ะที่เป็นทั้งในส่วนที่เป็นโรงเรียนมัธยมปลายนะคะแล้วก็วิทยาลัยอาชีวะต่างๆเนี่ยค่ะกลุ่มนี้เราทำ MOU เพื่อที่จะไปเป็นลักษณะของไปเอารายวิชาไปสอนร่วมกันเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมาอยู่ที่ 10% เช่นเดียวกันค่ะแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือประมาณ80% เนี่ยก็จะมาจากกลุ่มที่มาร่วมทำมาเรียนนอนมีกีกับเราอะค่ะหรือเป็นโครงการฝึกอบรมที่คณะต่างๆจัดหลักสูตรตัวนี้ค่ะแล้วเขาสนใจเราก็จะเทียบโอนองค์ความรู้นั้นสู่รายวิชาแล้วก็สะสมเป็นเครดิตให้กับผู้เข้าอบรมกลุ่มนั้นค่ะค่ะแล้วส่วนใหญ่แล้วอะค่ะถ้าถามในภาพรวมก็คือผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะเรียนในหลักสูตรหรือว่าในคณะอะไรเนี่ยเป็นส่วนมากอะคะอย่างวิศวะอย่างเงี้ยเหรอคะส่วนตอนนี้นะคะถ้าดูยอดอะค่ะเรามีทั้งหมด72คณะนะคะแต่ดูยอดตอนนี้คณะที่มาเป็นอันดับเป็น1-2-3แล้วกันนะคะอันดับต้นเนี่ยก็จะเป็นคณะการแพทย์บูรณาการค่ะในส่วนของสาขาสุขภาพและความงามค่ะก็อันนี้จะมีจำนวนนักศึกษาค่อนข้างเยอะค่ะก็กลุ่มนี้จะมาในลักษณะที่เป็น MOU กับสถานศึกษาค่ะก็จะมาลงเรียนในรายวิชาแล้วอาจารย์เราก็เข้าไปร่วมสอนนะคะแล้วก็เก็บเครดิตไว้นะคะคณะที่2ที่จำนวนนักศึกษาเยอะถัดมานะคะก็จะเป็นคณะของวิศวกรรมศาสตร์ค่ะในสาขาของวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อากาศยานนะคะอันนี้เป็นลักษณะของนอนดีกรีค่ะคือทางบริษัทมาร่วมทำหลักสูตรนอนดีกรีกับเราแล้วก็ค่อยๆสะสมองค์ความรู้นะคะแล้วเมื่อถึงระดับหนึ่งที่สามารถเทียบโอนเข้าสู่หลักสูตรที่เป็นเทียบรับปริญญาก็จะเทียบนะคะหลักสูตรที่3ก็ค่อนข้างน่าแปลกใจนิดนึงก็คือเป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมค่ะมีคนสนใจมาเรียนมาเข้าร่วมเป็นลักษณะของนักศึกษาเครดิตแบงก์ในจำนวนที่เป็นเยอะเป็นอันดับที่3ค่ะถัดมาก็จะเป็นพวกบริหารธุรกิจค่ะโอ้นะคะต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะเพราะว่าอันดับที่1เนี่ยตอนแรกในความเข้าใจของก้อยนะคะก็จะเป็นวิศวะแต่กลายเป็นว่าการแพทย์บูรณาการเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่1นะคะก็แสดงว่าแนวโน้มหรือว่าในเรื่องของการที่แบบว่าศึกษาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความเขาเรียกว่ามีความนิยมแล้วก็มีความสนใจเนี่ยที่จะหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือประสบการณ์ที่เขาสามารถมาเรียนความรู้กับเราอะค่ะแล้วก็สามารถไปประกอบวิชาชีพในส่วนหนึ่งได้เลยอะค่ะเพราะกลุ่มนี้จะเป็นลักษณะของสปานวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เขาก็จะไปประกอบอาชีพหรือเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่ทางท่านผู้อำนวยการสวทนะคะได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคุณผู้ฟังก็คือการวัดผลในล่าสุดนะคะว่าในกลุ่มของคณะไหนบ้างที่มีผู้ที่เรียนระบบธนาคารหน่วยกิจนะคะเข้ามาให้ความสนใจมากที่สุดนะคะเรียนลำดับแล้วกันนะคะก็จะเป็นอันดับหนึ่งตัวนี้เป็นการแพทย์บูรณาการแล้วก็วิศวกรรมศาสตร์แล้วก็สถาปัตย์แล้วก็ไปที่บริหารธุรกิจนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเรามองอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะท่านผู้อำนวยการบอกว่าถ้าเราเทียบไปจนถึงในระดับที่เราสามารถที่จะเข้าสู่ปริญญาคือการมอบปริญญาได้แล้วเนี่ยนะคะคือแต่ละคณะเองค่ะท่านคะเขามีเรื่องของการวางกรอบไหมคะว่าการจะเทียบปริญญาได้นั้นจะต้องมีหน่วยกิจประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วอะค่ะก็คือเราจะลักษณะของการเทียบโอนองค์ความรู้นะคะถ้าสะสมปกติหน่วยกิจหลักสูตรเราเนี่ยค่ะโดยเฉลี่ยแล้วก็คือไม่น้อยกว่า120หน่วยกิจเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถเก็บหน่วยกิจได้เนี่ยค่ะ3 ใน 4ก็สามารถเทียบเข้าสู่ระบบที่เป็นภาคปกตินะคะซึ่งก็ต้องมาเรียนมาใช้ชีวิตหรือมาเรียนรู้ในมหาวิทยาลัย1 ใน 4อะค่ะจากนั้นก็ถ้าสำเร็จตามเกณฑ์ของหลักสูตรแล้วก็ตามเกณฑ์ของอัตลักษณ์ของราชมงคลแล้วเนี่ยก็สามารถรับปริญญาของเราได้ค่ะค่ะมีในกรณีเคสที่เรียนไม่ได้เป็นในรูปแบบของกลุ่มเดียวกันทั้งหมดไหมคะอย่างเช่นบางคนสนใจในด้านของวิศวะเอาละเรียนไปละ1 ตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเรียนในด้านของการแพทย์มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะมีค่ะเราเรียกว่าผู้เข้าร่วมโครงการแล้วกันนะคะเพราะว่าเราจะยังไม่เรียกเป็นนักศึกษาค่ะผู้เข้าร่วมโครงการที่ผ่านมาเนี่ยเราแปลกใจมากเลยคือเป็นนักศึกษาระดับมัธยมปลายค่ะเขามาลงโครงการกับเราเนี่ยเขาสมัคร3 หลักสูตรเลยค่ะคือก็มีหลักสูตรในเชิงของแพทย์บูรณาการบริหารแล้วก็ศิลปศาสตร์ในเชิงของด้านภาษานะคะเขาก็ค่อยๆสะสมคือของเราเนี่ยเป็นลักษณะของการเรียนร่วมอยู่นะคะแล้วก็มีลักษณะของการเรียนออนไลน์ด้วยทีนี้น้องก็ลงรายวิชาค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอะค่ะซึ่งการที่เขาจะลงรายวิชานี้ได้อะค่ะเราจะให้พบกับอาจารย์ประจำหลักสูตรเราจะมีอาจารย์ประจำหลักสูตรที่คอยแนะนำนะคะเพื่อเขาอาจจะได้เทียบโอนประสบการณ์ของเขาเองเทียบกับรายวิชาเราจะให้เขาก็เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็จะเจออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเนี่ย3 ท่านเพราะนั้นเขาก็จะดูว่าน้องคนนี้สามารถที่จะไปแบบไหนได้ต่ออะไรค่ะเขาก็จะค่อยๆสะสมไปตอนนี้เขายังเรียนระดับน่าจะม.5 อยู่ค่ะตอนนั้นมาเริ่มสมัครกับเราตอนม.4 แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ก็คือน้องเขาโรงเรียนไป3 วิชาอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าการที่เราแบบว่าถ้าวันหนึ่งน้องเขาจะเทียบมาในเข้าสู่เรื่องของการเป็นการเรียนในภาคปกติเองนะคะเขาจะมีการวัดผลไหมคะว่าเรียนในกลุ่มสาขาวิชาไหนมากกว่ากันในการตัดสินใจที่จะให้ปริญญาในหลักสูตรนั้นนะคะทางเราก็จะมีระบบเก็บข้อมูลเป็นคลังข้อมูลให้กับนักศึกษาแต่ละคนนะคะแล้วเราก็มาดูให้ผู้เรียนเป็นผู้ตัดสินใจเลยค่ะว่าผู้เรียนจะเห็นในฐานข้อมูลเขาเองอะค่ะว่าเขาสะสมวิชาไหนไปถึงระดับไหนเหมาะกับการจะขอสำเร็จในหลักสูตรไหนในฐานข้อมูลของเราจะมีแนะนำนักศึกษาไว้อะค่ะผู้เรียนไว้เพราะฉะนั้นถ้าน้องคนนี้ก็น่าจะใช้เวลาอีกพอสมควรเพราะว่าเขาใช้การเรียนแบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะเพราะนั้นก็ด้วยความที่เราเรียนรู้ตลอดชีวิตเราก็อาจจะเราไม่ได้มีเขาเรียกอะไรคะไม่มีไทม์ไลน์อะค่ะในการกำหนดว่าเด็กคนนี้จะต้องจบเมื่อไหร่เพราะนั้นผู้เรียนผู้เข้าเรียนเนี่ยผู้เข้าร่วมโครงการก็ต้องวางแผนเองด้วยแล้วก็โดยมีคณาจารย์ของเราเป็นผู้ให้คำแนะนำอะค่ะค่ะแต่ว่าก็มองในอีก1 ข้อดีนะคะว่าอาจจะไม่ได้มีแค่ในกลุ่มของผู้ที่เป็นบุคคลทั่วไปหรือว่าผู้ที่ทำงานนะคะหรือว่าการ MOU แต่ว่าน้องๆที่ยังเรียนอยู่อาจจะมีโอกาสนะคะในการค้าในการที่พอลงในโครงการนี้ก็จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่อาจจะอยากเรียนในอนาคตในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะได้ลองแซมเปิลก่อนอย่างนี้ไหมคะว่ามันค่อนข้างที่จะตรงกับที่คิดไว้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะนักศึกษาผู้เข้าร่วมค่ะสามารถเข้ามาคุยแล้วก็มาดูบริบทของการเรียนการสอนได้ค่ะค่ะแล้วก็สำหรับปีนี้นะคะกับโครงการธนาคารหน่วยกิจ40หลักสูตรปริญญาตรีค่ะอยากจะให้ทางท่านผู้บริการสวทนะคะได้ลองแนะนำกันสักหน่อยนะคะว่าหลักสูตรปีนี้นะคะเป็นยังไงบ้างค่ะในภาพรวมของปีนี้ที่ร่วมโครงการนะคะก็จะมีในเชิงของกลุ่มที่เป็นศิลปศาสตร์ก็คือเน้นทางด้านภาษาการท่องเที่ยว
พละศึกษาธุรกิจการบริการในเรื่องของการบินเนี่ยเรามีกว่า6หลักสูตรด้วยกันนะคะส่วนอีกคณะที่เปิดอีกอันก็จะเป็นคณะเทคโนโลยีการเกษตรก็ในเรื่องของการผลิตพืชสัตวศาสตร์ประมงนะคะการภูมิทัศน์แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารนะคะทางด้านวิศวะเราก็มีอยู่3หลักสูตรด้วยกันค่ะในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์อากาศยานนะคะทางด้านผลิตวัสดุสิ่งทอที่ยั่งยืนแล้วก็วิศวกรรมวัสดุนะคะทางด้านบริหารเราเปิดเยอะเลยค่ะ8หลักสูตรด้วยกันนะคะก็จะมีในเรื่องของการตลาดการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะคอมพิวเตอร์ธุรกิจทางด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะคะทางด้านการเงินการลงทุนแล้วก็นวัตกรรมการจัดการธุรกิจนะคะส่วนทางด้านของคหกรรมเราก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่3หลักสูตรด้วยกันนะคะในส่วนของที่เป็นทางด้านอาหารและโภชนาการนะคะในส่วนของทางด้านในเรื่องของนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์นะคะในเรื่องของการออกแบบแฟชั่นและนวัตกรรมเครื่องแต่งกายนะคะทางด้านของศิลปกรรมเราก็มีผ่านในเรื่องของหลักสูตรที่เป็นศิลปะไทยจิตรกรรมการออกแบบนวัตกรรมออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัยชีวศิลป์ไทยศึกษานะคะแล้วก็ทางด้านของเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะก็อาจจะเป็นสาขาที่เด็กรุ่นนี้อาจจะชอบในเรื่องของการผลิตทางด้านภาพยนตร์และวิทยุโทรทัศน์นะคะการโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็ในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์ดิจิตอลและบรรจุภัณฑ์นะคะสาขาใหม่เลยก็เป็นลักษณะของ Creative Media Technology นะคะทางด้านของวิทยาศาสตร์3หลักสูตรนะคะเป็นสถิติประยุกต์วิทยาการคอมพิวเตอร์แล้วก็ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และการจัดการเทคโนโลยีอาหารนะคะสถาปัตยกรรมเปิดมาโดยตลอดเลยค่ะก็2หลักสูตรด้วยกันนะคะสถาปัตยกรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมภายในแล้วก็สุดท้ายเป็นคณะการแพทย์บูรณาการค่ะ2หลักสูตรซึ่งเป็นสาขาที่ท็อปฮิตนะคะก็คือสุขภาพและความงามแล้วก็นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะอันนี้เราก็จะรวมทั้งหมดอยู่40หลักสูตรด้วยกันค่ะค่ะแล้วสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครล่ะคะอย่างเมื่อสักครู่บอกว่าก็จะมีในกลุ่มของ MOU สถานศึกษาหรือว่ากลุ่มที่มาแบบ non degree ก็คือมีการเปิดหลักสูตรนะคะในการสอนร่วมกับทางอาจารย์ของทางคณะและในบุคคลทั่วไปล่ะคะท่านผู้บริการคะถ้าคลิกเข้าไปแล้วรู้สึกแบบสนใจที่อยากจะเรียนค่ะอันนี้จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะจริงๆโครงการเครดิตแบงก์เราเปิดกว้างเลยนะคะคือไม่จำกัดคุณวุฒิแล้วก็การศึกษาเลยค่ะอายุด้วยนะคะจริงๆก็ไม่ได้จำกัดนะคะก็สามารถคลิกเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเลยนะคะก็คือหรือ oiec.rmutt.ac.th แล้วก็เลือกช่องทางเรื่องของเครดิตแบงก์ค่ะก็จะต้องเข้าไปก็คีย์บัตรประชาชนนะคะแล้วก็สร้างพาสเวิร์ดแล้วก็สามารถให้รายละเอียดนะคะในเรื่องของอายุเท่าไหร่เพศอะไรแล้วก็การศึกษาที่ปัจจุบันเป็นยังไงอะค่ะก็สามารถสมัครเราไม่จำกัดเลยค่ะคุณวุฒิสามารถสมัครได้เลยค่ะค่ะก็ไม่ต้องเรียกว่าจบในการศึกษาในระดับขั้นไหนก็ได้เปิดกว้างหมดนะคะค่ะสำหรับการรับสมัครในปีการศึกษานี้นะคะปีการศึกษา2568ค่ะกำหนดระยะเวลาในการรับสมัครถึงวันที่เท่าไหร่อะคะเราเปิดมาตั้งแต่เดือนมีนานะคะก็จะหมดเขตวันที่30พฤษภาคมนี้ค่ะก็ยังไงก็สนใจรีบเข้าสมัครกันเลยนะคะในการสมัครเสร็จแล้วเราก็จะมีการพิจารณาคุณสมบัติแล้วก็จะประกาศสิทธิผู้มีสัมภาษณ์เราจะใช้เป็นการสอบสัมภาษณ์นะคะการสอบสัมภาษณ์นี้ก็จะผ่านคณะอาจารย์ประจำหลักสูตรที่ผู้เข้าร่วมโครงการเลือกแต่ละหลักสูตรนะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์แล้วก็ดูในเชิงของประสบการณ์ดูองค์ความรู้อะไรต่างๆเพราะสิ่งเหล่านั้นนะคะสามารถจะเทียบโอนมาเข้าสู่ธนาคารหน่วยกิจได้นะคะค่ะถ้าสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะอย่างบางท่านบอกว่าถ้าเราสมัครไปแล้วบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนใหญ่แล้วหลักสูตรพวกนี้เนี่ยเขาจะมีการเปิดสอนในช่วงเวลาไหนบ้างอะคะอย่างที่แจ้งเบื้องต้นนะคะเรามีรูปแบบการเรียนอยู่3รูปแบบก็คือรูปแบบแรกก็คือมาเรียนร่วมคลาสก็คือมาเรียนร่วมกับนักศึกษาในปัจจุบันนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของ non degree ค่ะก็จะเป็นเราจะมีหลักสูตร non degree ที่ประกาศอยู่หน้าเว็บของมหาวิทยาลัยสามารถที่จะไปลงหลักสูตรนั้นๆแล้วก็เก็บเป็นเครดิตไว้นะคะส่วนอีกรูปแบบนึงเราก็จะมีช่องทางของมหาวิทยาลัยที่เป็นลักษณะของการเรียนออนไลน์ค่ะก็จะมีบางรายวิชาตอนนี้เรากำลังผลักดันให้อาจารย์หลายๆท่านท
ทำสื่อการสอนบนออนไลน์เพื่อตอบโจทย์ผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการที่จะได้เรียนรู้ที่ไหนก็ได้เรียนได้ตลอดเวลานะคะก็ที่หน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยในช่องทางการเรียนออนไลน์จะมีหรือเรียกว่าไทยมุกค่ะก็จะมีบางรายวิชาค่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะเข้าดูข้อมูลค่ะของโครงการธนาคารหน่วยกิจ40หลักสูตรปริญญาตรีเครดิตแบงค์นะคะสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าการสมัครได้ในช่องทางไหนได้บ้างคะง่ายที่สุดก็ผ่านเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเลยค่ะคีย์คำว่าสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมทรธัญบุรีเครดิตแบงค์อันนี้ใน Google นะคะแต่หรือไม่ก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักได้เลยค่ะแล้วก็คลิกที่เครดิตแบงค์ก็จะเข้าไปสู่หน้าจอของการสมัครนะคะหรือต้องการอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายมาตรฐานการศึกษานะคะหรือคุณเบอร์โทรศัพท์นะคะ025493515นะคะติดต่อคุณชนทิชาจะให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำตลอดเลยค่ะค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องของการรับสมัครนะคะในโครงการเทียบโอนธนาคารหน่วยกิจแล้วนะคะตอนนี้เองค่ะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีก็รับสมัครนะคะนักศึกษาในปีการศึกษา2568อยู่ด้วยนะคะทางสวทเองค่ะตอนนี้ค่ะการเปิดรับอยู่ในขั้นตอนของการเปิดรับในกลุ่มไหนบ้างคะรอบถัดไปน่าจะต้องเป็น TCAS 3แล้วค่ะแล้วก็4นะคะก็หากสนใจหลักสูตรไหนก็เยี่ยมชมที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยค่ะค่ะแล้วก็ท้ายนี้นะคะอยากให้ทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.ระพีนะคะผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะต้องเรียกว่าได้เชิญชวนนะคะสำหรับใครที่ฟังอยู่นะคะในเรื่องของการเข้าร่วมนะคะสมัครกับโครงการธนาคารหน่วยกิจเครดิตแบงก์กันค่ะมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็พยายามเปิดรับนะคะหรือให้โอกาสสำหรับผู้ที่ทำงานนะคะหรือผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้ที่สนใจอะค่ะสามารถเข้ามาศึกษาแล้วก็เทียบโอนประสบการณ์นะคะเทียบโอนองค์ความรู้นะคะแล้วก็เทียบโอนในส่วนที่ท่านเคยไปอบรมที่ไหนมาพวกนี้เราสามารถเทียบมาสู่เอาความรู้หรือเอาผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ได้จากตรงนั้นนะคะมาเทียบเข้าสู่ธนาคารหน่วยกิจและสะสมเป็นสะสมเพื่อให้ได้หน่วยกิจครบตามหลักสูตรเมื่อท่านครบตามหลักสูตรแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเทียบโอนความรู้ทั้งหมดไปสู่การได้รับปริญญาบัตรในปลายทางที่ท่านต้องการนะคะเพราะฉะนั้นก็เนื่องจากการเรียนหลักสูตรในลักษณะของการเข้าร่วมเครดิตแบงค์เนี่ยค่ะมันเป็นลักษณะของการสร้างสรรค์เฉพาะบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นในการรับสมัครอะค่ะก็จะเป็นการเหมือนออกแบบแล้วก็แนะนำรายบุคคลเลยค่ะว่าถ้าสนใจหลักสูตรนี้จะต้องทำกิจกรรมอะไรยังไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเรามีอาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อดูแลและแนะนำเพื่อให้ท่านสามารถเทียบโอนองค์ความรู้สู่การได้รับปริญญาจนกระทั่งจบจนบรรลุเป้าหมายที่ผู้เข้าเรียนต้องการได้อะค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะผู้สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาที่เว็บไซต์ของทางสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนดูข้อมูลทางด้านเครดิตแบงค์ได้เลยค่ะค่ะวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ระพีกาญจนะผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันแล้วก็แนะนำค่ะหลักสูตรนะคะโครงการธนาคารหน่วยกิจ40หลักสูตรปริญญาตรีนะคะเปิดกว้างทุกวัยสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะขอบคุณมากเลยค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการเปิดพื้นที่คือคุณผู้ชมผู้ฟังคะถ้าเป็นเมื่อต้องเรียกว่าเป็น10 ปีก่อนนะเราพูดถึงเรื่องของการศึกษาบางท่านก็จะบอกว่าก็จะต้องเป็นลำดับขั้นใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องของการจบประถมมัธยมนะคะเข้าสู่อาจจะเป็นปวชปวสนะคะแล้วก็ไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องจบตามลำดับขั้นแล้วถ้าท่านสนใจนะคะก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะกับเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะในโครงการธนาคารหน่วยกิจเครดิตแบงค์นั่นเองนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องของเราในวันนี้ค่ะกับรายการ RMUT Talk ค่ะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าจะมีประเด็นอะไรนะคะ FM 89.5 MHz วันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ